4 โมงนะทุกคนอยู่ในเขตอำเภอเมืองสุรินทร์ของเรานะคะฟ้าไม่ร้องนะคะทุกคนวันนี้ตกสบายเลยตกหนักด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะเดี๋ยวเก็บให้ชมกันนะคะทุกคนนะคะตกค่ะ
คนฝนตกหนักกว่าทุกวันเลยนะคะก็ประมาณ10 นาทีนะเพราะว่าแอดมินถ่ายวิดีโอสั้นด้วยนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะก็บรรยากาศฝนตกอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะในวันที่10 มิถุนายน 2569นะคะเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะบรรยากาศฝนตกวันนี้ไม่มีฟ้าเลยนะทุกคนตกมาสวยงามมากแล้วก็ตกค่อนข้างหนักประมาณสัก10 นาทีนะ10 กว่านาทีแอดมินก็เก็บทั้งคลิปสั้นแล้วก็คลิปยาวไว้ด้วยนะทุกคนเนาะก็ไม่มีเวลาออกไปข้างนอกสุขภาพไม่ค่อยดีด้วยนะคะทุกคนเก็บบรรยากาศฝนตกวันนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันอย่าลืมนะคะชมคลิปของเรานะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลงไลค์ก่อนนะคะโชคดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ